วันนี้หมอพูดถึงสาเหตุของไตเรื้อรังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าสาเหตุสำคัญของไตเรื้อรังค่ะมีอะไรบ้างนะคะโรคแรกเลยที่เจอบ่อยที่สุดนะคะก็คือเบาหวานนะคะเบาหวานเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะคะของคนไข้ไตเรื้อรังนะคะที่นำไปสู่การฟอกเลือดไตหรือว่าการล้างทางช่องท้องค่ะโรคนี้อันตรายมากๆนะคะดังนั้นถ้าเกิดรู้แล้วนะคะว่าตัวเองมีโรคนี้หรือว่าแม้กระทั่งมีกรรมพันธุ์มีความเสี่ยงค่ะควรจะต้องไปรับการตรวจรักษาแล้วก็พยายามดูแลเบาหวานให้ดีที่สุดนะคะการดูแลเบาหวานการดูแลระดับน้ำตาลสะสมให้ดีค่ะอันนี้ก็จะช่วยชะลอการเสื่อมของไตยืดระยะเวลาการที่จะมีเบาหวานลงไตหรือว่ายืดระยะเวลาการที่คนไข้จะต้องไปได้รับการฟอกเลือดไตนะคะอันนี้ที่หมอเจอบ่อยๆเลยค่ะคนไข้เบาหวานนะคะบางทีจะมาที่โรงพยาบาลค่ะมันจะเจาะเลือดแค่ตัวน้ำตาลแล้วก็ถามว่าคุณหมอน้ำตาลเท่าไหร่บางทีไม่ได้เช็คน้ำตาลสะสมนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่หมอแนะนำว่าก็ควรจะได้รับการตรวจน้ำตาลสะสมรวมทั้งคนไข้บางทีเจาะแต่เลือดนะคะบางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีเบาหวานลงไตแล้วเพราะว่าเบาหวานลงไตในช่วงแรกค่ะค่าการทำงานของไตยังไม่ผิดปกตินะคะก็จะมีแค่โปรตีนรั่วในปัสสาวะเท่านั้นเองนะคะโรคที่2นะคะก็คือความดันโลหิตสูงนะคะอันนี้ก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยเช่นกันนะคะโดยข้อที่หมออยากจะแนะนำมากที่สุดก็คือคนไข้ความดันค่ะในช่วงแรกๆของการที่เป็นความดันยังไม่สูงมากนะคะรวมทั้งคนไข้ที่อายุน้อยค่ะหมอเจอค่อนข้างจะบ่อยมากที่คนไข้จะขอเลื่อนระยะเวลาการคุมตัวเองไปก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการคุมอาหารหรือการทานยาค่ะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้นั่นก็คือเลื่อนระยะเวลาการที่มาชะลอการเสื่อมของไตนั่นเองนะคะด้วยระดับความดันที่สูงอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะก็เพิ่มโอกาสที่จะมีไตเรื้อรังค่ะแล้วก็ความดันโลหิตสูงนะคะเป็น1ใน2อย่างนะคะก็คือเบาหวานแล้วก็ความดันค่ะที่เป็นสาเหตุหลักเลยของคนไข้ไตที่ต้องได้รับการฟอกเลือดไตหรือว่าล้างช่องท้องนะคะดังนั้นหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดท่านใดมีความเสี่ยงของการที่จะเป็นความดันโลหิตสูงหรือว่ารู้แล้วว่าตัวเองเป็นความดันโลหิตสูงนะคะไม่ควรที่จะละเลยหรือว่าเลื่อนเวลาการที่จะดูแลตัวเองออกไปนะคะกลุ่มที่3ก็คือโรคไตที่เกิดที่หลอดเลือดฝอยไตนะคะบางทีหมอก็จะเรียกว่าไตรั่วบางทีก็จะเรียกว่าไตอักเสบนะคะกลุ่มนี้ค่ะคนไข้ก็จะตรวจปัสสาวะแล้วก็จะเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะหรือว่าจะเจอเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะอย่างนี้เป็นต้นนะคะจะเห็นว่ากลุ่มนี้ค่ะอาการแสดงโรคของคนไข้ค่ะอาจจะมาด้วยได้หลายอย่างนะคะบางโรคของไตรั่วหรือว่าไตอักเสบค่ะอาจจะมาเป็นแบบเรื้อรังก็ได้นะคะหมายความว่าคนไข้อาจจะไม่รู้เลยอาจจะไม่ได้มีอาการเลยตรวจพบจากการตรวจไปตรวจสุขภาพเท่านั้นก็มีนะคะหรือในคนไข้บางรายค่ะอาจจะมีอาการผิดปกตินะคะเช่นมีบวมมีความดันโลหิตสูงอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารับการรักษาช้าหรือว่ารับการรักษาแล้วไม่ตอบสนองค่ะในกลุ่มที่เป็นไตอักเสบแล้วไม่หายจากไตอักเสบในเบื้องต้นนะคะเป็นนานเกินกว่า3เดือนเราก็จะยังคงเรียกว่าไตอักเสบอยู่แต่ว่าถ้าเกิดโปรตีนยังมีรั่วอยู่หรือว่ายังคงมีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะอยู่หรือว่ามีค่าการทำงานของไตที่ผิดปกติแล้วนานเกิน3เดือนอันนี้เราก็จะเรียกว่ามีไตอักเสบมีไตรั่วนั้นควบคู่ไปกับอันนี้ก็จะเริ่มเรียกว่าคนไข้มีไตเรื้อรังร่วมด้วยนะคะส่วนจะเป็นไตเรื้อรังระยะที่เท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นกับค่าของ GFR อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุอันดับ3นะคะที่เจอได้บ่อยในคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังนะคะกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่มีการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะหรือว่ามีนิ่วในไตค่ะกลุ่มนี้คนไข้ค่ะก็จะมาด้วยอาการของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะเช่นจะมีไข้มีปัสสาวะขัดปัสสาวะขุ่นมีปวดหลังปวดเอวอย่างนี้เป็นต้นนะคะโดยส่วนใหญ่ของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะก็คือมักจะหายขาดค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมีสาเหตุบางอย่างซ่อนอยู่อย่างเช่นคนไข้มีนิ่วร่วมด้วยอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะทำให้คนไข้มีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะแล้วทำไมไม่หายสักทีอย่างนี้ก็ควรจะต้องได้รับการตรวจเพิ่มเติมแล้วก็รักษาเพิ่มเติมนะคะรวมทั้งคนไข้ที่เป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะคะไม่ว่าจะเป็นนิ่วไตนิ่วท่อไตนิ่วกระเพาะปัสสาวะหรือว่าท่อปัสสาวะค่ะในช่วงที่คนไข้มีอาการนะคะคนไข้ก็จะปวดอย่างทรมานนะคะก็อยากจะรักษาให้หายขาดเดี๋ยวนั้นเลยแต่พอหายปวดค่ะคนไข้กลุ่มหนึ่งเลยนะคะก็จะละเลยการไปรักษาก็คือเก็บไว้ก่อนอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยการที่ว่ายังมีนิ่วอยู่ในร่างกายของเราค่ะก็เพิ่มโอกาสการที่จะติดเชื้อแล้วติดเชื้ออีกก็เพิ่มโอกาสการที่ว่าไตจะแย่ลงได้นะคะข้อสุดท้ายก็คือสาเหตุอื่นๆนะคะอย่างเช่นคนไข้ทานยาแก้ปวดเรื้อรังติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆค่ะกลุ่มนี้จะทำให้คนไข้มีไตเรื้อรังได้นะคะหรือว่าคนไข้ที่มีซีสต์ในไตจำนวนมากค่ะอันนี้ก็เป็นโรคทางกรรมพันธุ์นะคะอันนี้เราก็จะเรียกว่าไตเรื้อรังเช่นกันนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ